สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการคาเนกิคุงวันนี้มาดูแมงวันวันนี้เล่นหาอะไรมึงเนี่ยดูนะดูมันเล่นเหี้ยอะไรเนี่ยดูยายผมฉันนั่งตกปลาบอกว่าตาลิดูยายแปลกดูน้องผมเล่นกับแมวดูน้องผมจะเล่นกับแมวแม่งโคตรเหี้ยเลยมึงเล่นหาอะไรกูคือไทยพิจ้ามันกลัวมันผมครับถ้ามันไม่เห็นมันก็จะไอ้ออกมาเพ่ยังไปนะขนุนฉันนั่งตกปลาอยู่เลยเดี๋ยวผมพาไปดูสิ่งของบางอย่างนะครับปล่อยดิไปไหนน่ะไปไหน